สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลิ่นนะครับจากช่อง Krinland Namaste จากอินเดียนะครับสำหรับวันนี้นะครับกลิ่นจะชวนเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเมนูข้าวของอินเดียนะครับนั่นก็คือข้าวบริยานีนะครับไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับได้เคยลองทานเมนูข้าวบริยานีหรือว่ารู้จักกับเมนูนี้บ้างหรือเปล่าครับถ้ารู้จักนะครับอยากให้เพื่อนได้แชร์ประสบการณ์นะครับโดยการคอมเมนต์ไว้ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเดินทางมาที่ประเทศอินเดียนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปที่เมืองไหนก็แล้วแต่นะครับอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองสั่งเมนูข้าวบริยานีมาทานนะครับซึ่งข้าวบริยานีเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคหรือแต่ละเมืองนะครับทั้งในแง่ของรสชาติหรือข้าวที่นำมาใช้ในการหุงด้วยนะครับของกลิ่นวันนี้นะครับก็จะเป็นข้าวบริยานีไก่นะครับในสไตล์ไฮเดราบีจากเมืองไฮเดราบัดนะครับซึ่งจะใช้ข้าวบาสมาตินะครับในการหุงเป็นข้าวบริยานีนะครับแล้วก็มีแกง2อย่างนะครับก็คือแกงเมอร์ชิกาซาลันกับแกงไรตานะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับกลิ่นของข้าวเนี่ยก็จะหอมกลิ่นเครื่องเทศอย่างมากนะครับเพื่อนๆซึ่งหลักๆของข้าวบริยานีนะครับก็คือเป็นข้าวที่จะหุงด้วยเครื่องเทศนะครับได้แก่พวกกระวานนะครับอบเชยลูกจันทร์พริกไทยการพลูนะครับแล้วก็พวกหญ้าฝรั่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเครื่องเทศที่ใช้ในอินเดียนะครับรสชาติดีครับอันนี้ถือว่าเป็นข้าวบริยานีที่ชอบสั่งมาทานนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับก็จะพาเพื่อนๆไปนั่งทานที่ร้านนะครับเดี๋ยวเรามาชิมไก่กันบ้างนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไก่ตอนหุงนะครับเขานอกจากหุงข้าวกับเครื่องเทศแล้วนะครับก็คือจะใส่เนื้อสัตว์นะครับซึ่งเนื้อสัตว์หลักๆเนี่ยก็จะมีพวกเนื้อแกะนะครับเนื้อไก่ไข่หรือว่าในสายที่เป็นกลุ่มที่ทานผักนะครับเขาก็จะทำเป็นบริยานีผักไปเลยนะครับไก่ก็จะอวนไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอทานแบบคำโตๆนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวกรินต้องขออนุญาตไปทานข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากรู้จักกับอาหารอินเดียมากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ดันยวัฒน์สวัสดีครับ